ก็มาวัดมาวาเพื่อความหาสงบทางใจเพราะฉะนั้นเวลาเรามาถึงวัดแล้วเราจะสังเกตดูเวลาจะอยู่ในอารมณ์ภาวนากำหนดลมหายใจเราจะมีความรู้สึกว่าจิตเราเนี่ยไม่อยากคิดอะไรเลยนะมันจะพุ่งไปหายใจอย่างเดียวพุ่งไปเกาะลมหายใจมันถูกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตของเราเนี่ยมันเหนื่อยมันล้าจากความคิดต่างๆวิตกกังวลทางบ้านทางที่ต่างๆ นี่แหละเป็นที่พักของใจมาวัดว่าเป็นของกลางของทุกคนไม่จะว่าของคนนี่คนโน้นไม่วัดเป็นของกลางเหมือนบ้านเนี่ยบ้านกับของกลางเขาเข้าไปอยู่ก็ถือเป็นเจ้าของเป็นชั่วคราวไม่ได้เป็นตลอดชีวิตเพราะว่าเราจากไปแล้วบ้านที่อยู่หรือวัดที่อยู่ก็ตกเป็นคนต่อไปที่จะเข้ามาเพิ่งที่อยู่อาศัย แต่สำคัญที่ว่าก่อนเราที่จะไปนี่แหละเราทิ้งอะไรที่ดีๆให้เขามากในการกระทำในวาจาสิ่งต่างๆที่เราทำลงไปมันเป็นอนุสรณ์ของชีวิตของเรากับรุ่นต่อไปมันสำคัญมากที่พระพุทธเจ้าเนี่ยพยายามส่งเสริมพวกเรามนุษย์ทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธให้ทำความดีในทานศีลภาวนานี้ก็มีประโยชน์นะถ้าเราพิจารณาลึกๆไปแล้วบางทีเรามาดูเหมือนไม่มีอะไรพอเรามาย้อนดูก่อนที่เราจะมาหลังที่เราจะไปหลังจากจับไปแล้วก็กลับมาดูมาอีกเราจะรู้ความสังเกตว่ามีความแตกต่างกันยังไงเรื่องจากการกระทำต่างๆที่เราเห็นสัมผัสด้วยตาก็ตามด้วยหูก็ตามสิ่งทั้งพวงนี่เนี่ยมันเป็นที่พิสูจน์ของใจของเรา เราก็อย่าไปท้อแท้เวลาเราเจอสิ่งที่ไม่สมหวังของเราอย่าไปท้อว่าทำปกติเนาะคุณไม่ทำเราทำคุณไม่นั่งภาวนาเรานั่งคุณไม่สวดมนต์เราสวดคุณไม่ถือศีลเราถือพอเราทำไปแล้วชีวิตเนี่ยกับคนที่เจริญความดีกับคนที่ไปทางเอาโลกเป็นใหญ่เกินไปนี่มันจะมีความแตกต่างกันจิตใจความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้จิตใจที่มีความเสียสละช่วยเหลือเฟื้อแผ่มันไม่เหมือนกันนะมาวัดกันที่ตรงเจตนาตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้นี่ทำไปแล้วใจก็สบายนี่เราทำไปแล้วใจสบายมันต้องมีสบายถ้าไม่สบายไม่มีใครอยากทำหรอก เพราะพวกเรานี่มันมีสติปัญญามีสติสัพพัญญะรู้จักนึกคิดใคร่ครวญเนาะอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรดีไม่ดีมันรู้เนี่ยใจเรามันรู้นี่ตัวนี้เนี่ยสำคัญเวลาภาวนาไปแล้วนะจิตมันถึงที่อิ่มคำว่าอิ่มนี่ ไม่ก็มาเราภาวนากำหนดไปเรื่อยๆสติพออิ่มนะมันพองทั้งตัวมันสบายร่างกายสบายกายก็สบายจิตก็สบายจิตสบายเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันความคิดฟุ้งซ่านมันมีน้อยถึงแม้จะมีมันก็ไม่มีอิทธิพลที่จะกระทบจิตใจให้เราไม่สบายใจเกิดขึ้นนี่แหละเราเห็นตรงนี้นะโอ้ทันทีเลยในใจของเราเนี่ยความดีเนาะนี่แหละที่ว่าความสุขที่อยู่ที่ใจที่อยู่ตรงนี้เองวัตถุถามมาสำคัญไหมส่วนหนึ่งไม่ใช่ไม่สำคัญก็ต้องมีมากแต่พอมีแล้วสำคัญที่สุดคือใจเรานี่แหละเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะพยายามเนี่ยพยายามส่งเสริมให้คุณภาวนาสวดมนต์ทำความดีนะเอามาพิจารณานี่สำคัญมาก You see in our most of the time when we come to the monastery we have a very scattered mind so when we come to sit in the sala hall as you focus onto your breath you can feel there's a longing for the breath there's a state of mind that you feel is zooming into the breath holding so dear to the breath
like don't want to think of anything but zoom into the breath, that's all. And are you doing the right thing? Yes. Because why? You feel so tired, being bombarded by all these unnecessary thoughts. Sankhara, that has been surfacing in our mind, the impact of the thoughts, the impact of the thinkings, the impact that cause all these emotions to be boiled into in our mind. And that gives us an unpleasant type of feeling, right? And all this worldly thing that is bombarding our mind internally, right? Those words, those sounds we got to, receive from the workplace, from our boss, from people around us, whether you like it or don't like it, whether it's agreeable or disagreeable, you got to listen. And those, especially those things that doesn't agree, you can see the impact that the mind will trigger kinds of sensory impact onto our mind. You feel the kind of dissatisfactions, the kind of rigid feeling, the kind of breath stall, suddenly there's shock when you listen to something not pleasing and, why people are doing this. But if you are meditating, then you can arrest this kind of mind state. And at the same time, you know how to use skillful thinking. That means you diffuse this impact by doing a kind of self-consolation, talking to yourself that it's going to be all right, never mind, just work. It's not going to kill you, right? And straight away, when you can execute that kind of thoughts within yourself, you find the kind of relief. Straight away, relief. And of course, this relief is temporary, but better than you don't have to diffuse it and you keep letting all this emotion to storm into your mind that cause all this, what we call it, emotional pain, emotional impact in our mind, and it's very unhealthy, very toxic, right? That's why when we meditate, right, when our mind gains strength from calmness, how can you tell? You will find at one stage of our mind when you keep zooming into the breath, zooming in, until you feel yourself be full, breathing in, your whole body is filled up with all the breath sensations. And these breath sensations create and emit a sense of comfort in our body. The kind of comfort will arise in the body, even though there's a bit of ache here, pain there, but you can feel the kind of comfort, physically and mental comfort that will arise. And when the comfort arises in the mind, you feel a sense of calmness and serenity that's going to arise. The kind of very refined state of mind you feel. And it's so nice. And a person can every time, reach this kind of comfort or this kind of calmness, and you feel that meditation is very, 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 you know how to self-sustain with yourself, even though you might engage in the very chaotic kinds of critical thinking. But once you stop thinking about external things, the minute you sit and meditate, you see your mind will not know what to look for, right? You will zoom into your breath. You know that this is only your savior. Huh? And your mind will feel very nice after that. You know that, you know how to charge. Get your mentally recharged, right? And this is something we need to encourage. It's something that is very neat in this present era of our society, where a lot of people, they can't handle themselves, or with all this emotional pain, emotional impact in their life, right? And that'll be the sharing for today. คุณทิพย์เนาะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
เอวเมวะนิโตตินาเพตานังอุปกปปติอิจิตังปริตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาฉันโทปนาราโสยะธามณิโชติราโสยะธาสัพพิติโยวิวัชฉันโตสัมมาโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวันทันติอายุวันโนสุขังภาลังอาคัตโตเวปัสสันนานังอาคัตธัมมาวิจารตังอาเกบุเตปัสสันนานังดาเกเนหานุตเรอาเกธัมเมปัสสันนานังเวราโกปัสสะเมสุเขอาเกสังเขปัสสันนานังปุญญาเกเตหานุตเรอากัจจามิดานันดาดาตังอาคาปุญญาภวาดติอากังอายุจวาโนจายาโสกิติสุขัมบาลังอากาศดาธเมธาเวอากาธรรมสมาหิโตเอวะพุทโธมนุสโสวะหากาปัตโตปโมดติติภาวตุสาปมังคลังราคะโดสาบเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสาปมังคลังราคะโดสาบเดวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสาปมังคลังราคะโดสาบเดวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต